ด้ารถไอ้แบงค์โอ้ขามันจะอยู่บนหัวหญ้านะไอ้แก้มต้องเรียกทวดมันไหมทวดผู้วัดวะเรียกทวดแม่เข้าชาร์จนะนั่งสมาธิจะได้ชื่อของเปล่าเอาบักค่าไปเนี่ยข้าววัดไหมเสียบกินกับปลาแดกบอกทันโอ้ยผมพอจังหวัดไอ้โคราชจังหวัดหาโมงแรกของแถวๆสระบุรีไปนั่นหลายลมตีส่งติดกับผมว่าชั่วโมงครับชั่วโมงเกินถนนเอียงกับพหลโยธินก่อนเพราะว่าแมนก็ถนนเอียงกับเส้นนั้นเส้นเท่าไหมแจ้งวัฒนะแจ้งวัฒนะจังใดตั้งแต่รังสิตติดไปถึงพหลโยธินพหลโยธินเลยเส้นนี้มันมีวิภาวดีแล้วก็ตัดออกพหลโยธินนะบางปะอินไม่ใช่บางไม่ใช่บางก็บางพหลโยธินนะเราโอ้เราจะกำลังมุ่งหน้าเข้ากับพายุนะครับผมดังก็ต้องอีหยังมากไหมโอ้ยครับผมก็เป็นสั่งกล่องได้ไหมเป็นสั่งกล่องนะสั่งกล่องถึงทางพุ่นเนี่ยมันแห้งเดี๋ยวมันเอียงไปเดียวสั่งกล่องผมว่าได้จอดรถแน่ๆนะเรียนว่าน่าจะได้แล้วไปพุ่นรถถนนมันไปดิมันตกแห้งหลายมันเรียนมาได้อันตรายต้องกับคอยไปเอาแต่เมื่อก็ต้องให้ลูกพี่ใหญ่น้ำหนาเขาโอ้อายุลูกใช่คิวเดี๋ยวก็จับพี่ก็หอมแต่ร้องไห้นะน้องกลับมาเป็นไงเงาไว้ด้วยนะแล้วนี่แหละเดี๋ยวพี่แชทมาเอาเลยแชทอ่ะบ๊ายบายจุ๊บไปดีกว่ามันงงหมดเลยแห้งขัดนี่ทั้งนาเฮ้านี่ของจริงดิใช่หรอนี่ผมถ่ายวิดีโออยู่บรรยากาศโอ้หายากเด้อชี้ว่าบ้านนอกเหรอเรื่องบรรยากาศนี่เนี่ยว่างขึ้นผมอยากถ่ายอย่างนี้เด้อเดี๋ยวก็จิ้งกันยังไม่ได้ภาพมันเลยตั้งตรงเลยยี่อ้อยยิ้มเก่าปีสองก็ชี้อย่าลอก
ว่าฉี่หนูใส่ไม่ใส่แพมเพิร์สมาไหมใช่ไหมแพมเพิร์สมาตั้งแต่เมือง เศร้าเลย เมื่อวานเปลี่ยนอาบน้ำให้แพมเพิร์สแดงเลยฉี่พายุวันนี้เรื่องพี่ก็หอม มันมาท่องปีหอมเนี่ยว่ามันซื้อไปสร้างกันมันมาท่องปีกับการตัดต้าโอ้เอาเรื่องไว้ข้างหลังขับเร็วไม่ได้ดิฝนตกมันเกลือมันเกลือฝนตกนะอยากจอดรถใกล้ไหมเนี่ยมันจอดไว้อันตรายอำเภอปราสาทนี่ลำดวนปานในแหมลำดวน ต้องราคาเลย เดี๋ยวเร็วขวาเขาลำดวนตีใครอะลูกนั่นตีใครลูกตั้งใจเรียนอ๋อ แม่ตีหนูเวลาหนูเขียนกันบ้านไม่ได้เหรอ เขาก็เลยตีอ๋อที่หนูตั้งใจเรียนโอ้ คือทอนแม่มึงตอนนี้เลย นี่บอกมันคือแม่ตีไปจนถึงบางปะอินบางโยนเฮ้ยยังวะ นะ น้ำบอกว่าเนี่ยตกใจหมดเลยวะโอ้ยดูไอ้ถิ่มยังมา นั่งกระเด็นถ้ามานั่งน้ำยาก่อนเรื่องยาหนาว ไปแล้วย่าหนาวไปลูกวะ เร็วยามีการ์ตูนด้วยนี่เออมา โดนย่าหลอกแล้ว โอ้ยหนาวโอ้ยขอผ่าเนี่ยผ่า เอาหมอนไหม ที่ หมอนสีชมพูครับปูแล้วจะเป็นหมอนว่าแมนเป็นหมอนเลยไหมว่าแมนจ้ะ เป็นหมอน ดีไหมนั่นแหละจ้ะ เน็ตตรงหลังเป็นมือแบบอะไร บอกผมไปว่างไว้ให้มันไอ้แกเป็นมองนั่นเลยมัน ขอบคุณค่ะบรรยากาศฝนตก ห เลย นาวหนาวหนูอย่าห้ามนะ ดูดรีบเลยนั่นแหละนะดูดรีบออกมาเลย หนาว แหมน้องมีหลายเงี้ยวะปู เนี่ยหลายเลยเดี๋ยว เบอร์รถได้หรอ เอาต้นนี้ได้บ่ บอกว่าที่นั่นน่ะทิชชู่มีวะขนมมันเห็นขนมเฮียนะว่าเต็มแล้วก็ไม่ยังนะปูเดี๋ยวผมเก็บเที่ยวอะไรหรอก
ต้องมีรถเขาต้องเก็บไปได้ไหม เอาโอ้โห โอ้เด็กน้อยตากฝนไว้ วันแล้ว เอ เขา อ วันหลายเนาะสูน้ำห่อนกับห่อนมันจะตายเนี่ยน้ำก็เห็น เป็นประทายพิว เสาไฟเลย